สวัสดีครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับดูอนิเมะจบแล้วคิดในใจทำไมตอนมันน้อยจังวะเนี่ยผมต้องขอแนะนำเรื่องราวยาวๆนะครับอย่างแฟรนไชส์ของโทอารุเรื่องราวของอนิเมะแฟรนไชส์นี้นะครับประกอบไปด้วยเรื่องราวหลักในเรื่องโทอารุมอจิสึโนะอินเด็กซ์ผมจะขอเรียกก็ย่อว่าอินเด็กซ์นะครับแล้วก็เรื่องราวไซส์สตอรี่อย่างโทอารุคากาคุโนะเร็วกันสั้นๆเร็วกันนะครับโทอารุคากาคุโนะแอ็กเซเลเรเตอร์สั้นๆแอ็กเซลนะครับโทอารุแอนด์บูโนะไอเทมสั้นๆไอเทมนะครับสถานที่หลักจะอยู่ในเมืองแห่งการศึกษาเมืองที่เทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าโลกภายนอกหลายสิบปี โดยที่ก็ตามชื่อเลยนะครับเป็นเมืองที่ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเรียน โดยที่เป้าหมายไม่ใช่การเรียนทั่วๆไปแต่เป็นศูนย์กลางพัฒนาเหล่าผู้มีพลังจิตด้วยพลังของวิทยาศาสตร์ผู้มีพลังจิตจะถูกแบ่งออกเป็นเลเวลตั้งแต่ศูนย์ที่ไม่สามารถสร้างผลกระทบรอบตัวใดๆได้เลยจนถึงเลเวล5ที่สามารถพังเมืองได้สบายๆเรื่องราวของอินเด็กจะเน้นไปที่โทมะเด็กหนุ่มเลเวล0พลังที่เขามีก็คือมือขวาที่ลบล้างพลังทุกอย่างที่สัมผัสวันคืนอันสงบสุขของเขาก็ต้องจบลงเมื่อเขาได้มาเจอกับอินเด็กแม่ชีที่บอกว่าเธอเนี่ยมาจากโลกฝั่งเวทมนต์สิ่งที่คนธรรมดาไม่รู้ถึงการมีอยู่เธอกำลังหนีการตามล่าจากจอมเวทที่หวังจะครอบครองหนังสือเวทมนต์เป็นแสนเล่มที่อยู่ในหัวของเธอโทมะจะช่วยเหลืออินเด็กซ์ด้วยมือขวาสุดโกงของเขาได้หรือเปล่าไปดูเองครับไม่สปอยนะส่วนไซส์สตอรี่ถ้าไม่ให้สปอยเนี่ยก็เล่าได้แค่เร็วกันนะครับก็จะเป็นเรื่องราวในเมืองเดิมเลยนะครับในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เรื่องราวหลักดำเนินไปแต่ว่าจะเน้นไปที่ฝั่งวิทยาศาสตร์แล้วก็ผู้มีพลังจิตนะครับในมุมมองของตัวละครหลักอย่างมิโคโตะเด็กสาวเลเวล5อันดับ3ของเมืองนี้เธอมีพลังในการควบคุมสายฟ้าแล้วก็สงสัยในพลังของโทมะนะครับที่สายฟ้าของเธอทำอะไรเขาไม่ได้เลยเบื้องหลังความก้าวหน้าของเมืองแห่งการศึกษาจะมีอะไรรออยู่ไปดูกันเองดีกว่านะครับของโคตรดีแนะนำเลยอันนี้เรื่องราวหลักอินเด็กมี3ภาคนะครับมีจำนวนตอนที่24แล้วก็26ตอนครับมีซอสมาจากนิยายนะครับแล้วก็มีแถมนะครับมูวี่ความยาว1ชั่วโมง30นาทีอีกตอนหนึ่งเร็วกันก็มี3ภาคนะครับกับ25 ตอนแล้วก็ภาค4ที่รอฉายนะครับมีซอสส่วนใหญ่มาจากมังงะ Excel มีภาคเดียวนะครับ12ตอนมีซอสมาจากมังงะเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดนะครับภาคไอเทมที่จะฉายในช่วงปีฤดูใบไม้ร่วง2026นี้มีซอสมาจากนิยายครับส่วนเรื่องราวที่ยังไม่มีในอนิเมะนะครับก็คือมังงะ Mental Out นะครับเรื่องราวของเลเวล5ที่บทใหญ่มากในเร็วกันนะครับผมแล้วก็มังงะ Astral Body นะครับเรื่องราวของลูกน้องเลเวล5คนเมื่อกี้ที่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่บทสุดท้ายนะครับกับมังงะ Dark Matter เรื่องราวของเลเวล5อีกคนหนึ่งนะครับต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดีข้อแรกครับเรื่องราวที่ค่อนข้างครบครันนะครับไซไฟก็มีแฟนตาซีก็มีศาสนาไสยศาสตร์การเมืองไซออฟไลท์มีครบเลยครับและด้วยจำนวนนิยายมังงะที่เยอะมากนะครับคนที่ชอบรอแน่นๆแบบนิยายตะวันตกเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมีให้คุณแบบจุกๆเลยนะครับข้อต่อมาครับแล้วถ้าคุณชอบแนวไซไฟเนี่ยเร็วกันนี่คือโคตรสนุกถ้าหากว่าอินเด็กเนี่ยคือเรื่องราวแกนกลางขนาดยักษ์ที่ต้องเล่าเรื่องราวประมาณล้านกว่าเรื่องด้วยตัวละครนับพันแล้วก็การเดินทางไปทั่วโลกเพื่อปราบเหล่าร้ายแต่ในเร็วกันเนี่ยเลือกที่จะโฟกัสไปที่เรื่องราวของเหล่าผู้ใช้พลังจิตในเมืองแห่งการศึกษาแบบเน้นๆเลยด้วยแอนิเมะที่แต่ละซีซั่นมีจำนวนตอนพอกันเนี่ยไซส์สตอรี่มีจังหวะการเล่าเรื่องที่ดีกว่ามากๆข้อต่อมาครับตัวละครเรื่องนี้แต่ละคนมีแรงจูงใจที่ชัดเจนนะครับแต่ละคนมีเรื่องราวของตัวเองตัวละครรองแต่ละคนก็ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับทั้งดีไซน์และก็นิสัยต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดีข้อแรกครับอนิเมะเรื่องราวหลักภาค3ไม่ต้องดูเลยนะครับ20กว่าตอนใส่นิยายไปเกือบ10เล่มเพลงเฉยๆงานภาพเผาดูไม่รู้เรื่องใครเป็นใครอยู่ฝ่ายไหนงงฉากสู้ไม่ตื่นเต้นด้วยทำสคริปต์ตอนข้ามภาคยังพอทนแต่มาสคริปต์ระหว่างสู้กันเนี่ยพอเลยต่อยๆกันอยู่อ้าวไอ้นี่ไปนอนพื้นเฉยเลยข้อต่อมาครับพวกตอนอนิเมะออริจินัลเนี่ยเนื้อเรื่องสู้ของต้นฉบับไม่ได้เลยหนังลงอินเด็กนี่คือหนักเลยครับเพ้อเจ้อชิบหายข้อต่อมาครับถ้าดูตามระดับการฉายจะไม่ตรงกับไทม์ไลน์ภายในเรื่องถ้าจะเอาให้ตรงเนี่ยคือต้องดูแบบละเอียดมากๆเลยเช่นดูภาคนี้4ตอนแล้วไปดูอีกภาคนึงอีก8ตอนแล้วกลับมาดูอีกภาคนึงอีก4ตอนอะไรเงี้ยซึ่งจะทำงั้นเลยครับลำบากเกินก็ให้ดูแล้วก็จำช่วงเวลาไทม์ไลน์กันเอาเองดีกว่านะครับผมแต่พอทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะมีบางบทนะครับที่เราเห็นฉากจบไปแล้วในของอีกเรื่องหนึ่งพอมาดูจากอีกมุมมองของอีกคนนึงเนี่ยก็เหมือนโดนสปอยอะครับจากอนิเมะเองนี่แหละสรุปนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ล้อแน่นๆไปดูเลยครับสนุกมากลำดับการดูก็เรียงตามที่ฉายนั่นแหละครับจะได้ไม่เห็นงานภาพเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่กลับไปกลับมาโดยที่ถ้าเกิดว่าข้ามมูฟวี่ของอินเด็กกับอินเด็ก3ไปก็จะกลายเป็นอินเด็กแล้วก็ไปเร็วกันแล้วก็ไปอินเด็ก2แล้วก็ไปเร็วกัน S แล้วก็ไป Excel แล้วก็ไปเร็วกัน T ช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิมนะครับสำหรับอินเด็ก3ที่ให้ข้ามไปเนี่ยก็ไปอ่านมังงะเล่ม21แทนดีกว่านะครับผมหรือถ้าจะไปอ่านนิยายเลยก็ไปอ่านเล่ม14ถึง22ได้เลยนะครับส่วนเร็วกันหลังจากดูภาค T จบแล้วถ้ารอภาคต่อไม่ไหวก็ไปอ่านมังงะเล่ม14ก่อนได้เลยส่วน Excel ก็ไปอ่านมังงะเล่ม
ก็บได้เลยครับโอเคผมไปดีกว่าขอปิดท้ายด้วยเพลงเพราะๆเหมือนเดิมนะครับผมไปแล้วครับบายครับผม